น้องหมาตัวนี้ได้มารอเจ้าของน้องที่โรงพยาบาลทุกวัน โดยเจ้าของน้องหมาตัวนี้นั้นได้เกิดป่วยขึ้นมา เขาจึงต้องเข้าโรงพยาบาล ซึ่งน้องหมาของเขานั้นก็ได้ตามเขามาด้วย แต่เจ้าของน้องนั้นก็ป่วยหนักมากๆ เขาเลยจำเป็นที่จะต้องนอนอยู่โรงพยาบาลหลายวัน ซึ่งน้องนั้นก็จะมารอเจ้าของน้องที่หน้าโรงพยาบาลทุกวัน ตั้งแต่9 โมงเช้าจนถึงเย็น ซึ่งครอบครัวของเจ้าของน้องนั้นก็ได้มาพาน้องกลับบ้าน แต่น้องนั้นก็จะวิ่งหนีออกมาจากบ้านเพื่อที่จะมารอเจ้าของน้องที่ตรงนี้อยู่ดี น้องได้นั่งรอแบบนี้เป็นอาทิตย์จนกระทั่งในที่สุดแล้วเจ้าของน้องก็ได้ออกจากโรงพยาบาล และในวินาทีที่น้องได้เจอกับเจ้าของน้องอีกครั้งนั้นน้องก็ดีใจมากๆและน้องก็ได้รีบเข้าไปหาเจ้าของน้องทันทีน้องดูเหมือนว่าจะคิดถึงเจ้าของน้องมากๆแล้วทุกคนที่ดูคลิปนี้แล้วแจ้งในความน่ารักกับน้องหมาตัวนี้กี่คะแนนกันดีครับ